ครับวันนี้มาเจอพี่นนท์กับน้องเนยกันอีกแล้วนะครับวันนี้พี่นนท์กับน้องเนยจะพาไปเที่ยวทะเลแต่ก่อนไปเที่ยวทะเลอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่นนท์กับน้องเนยด้วยนะครับไปครับไปเที่ยวทะเลกัน